สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพอก็ไม่นานอีกแล้วจ้าในเสาร์ของวันที่20มกราคม 66แล้วจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องขึ้นภูคือเก่าเนาะจ้าหาเห็ดบดหรือว่าเห็ดขอนเฮาเนาะมาทั้งพี่เลยจ้าพี่กัดกับบ้านน้องเมกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลีเข้านี่ล่ะจ้าขึ้นหาเห็ดบดเห็ดขอนเฮาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิหมานบ่เนาะจ้ามาทั้งภูหินดางพี่ล่ะจ้ารอเลาะไปน้ำมื้อนี้ล่ะเนาะจ้าเนาะอยู่ปลายนี่ก็2 ดอกงามนี่กำลังสิแก่เนาะปลายขาว มื้อนี้ก็มาหาเล่มเฮ็ดอีกคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องปลายละ2-3 ดอกเนาะออกคือคักโอ้ยมองได้ดอก2 ดอก 3 ดอกฮะมาเล่มสมว่าเล่มอีหลีเนาะอันดอกงามนี่เด้อเอ้ยสมว่าเล่มเลยจ้าเอออ้าวเล่มก็เล่มจ้ะเนาะไปปลายอีกเนาะโอ้นี่มาผู้เดียวด้วยจ้าบ่แม่นผู้เดียวดอกมากับหมวดลูกเพิ่นเนาะแม่น่ะอันมาผู้เดียวผู้ค้าเนี่ยหนาวก็พอหนาวพาลูกมาเล่มเฮ็ดกะสิพอได้อยู่จักคือปลายละกำละใดเนาะ2 ดอกคืองามเลยปลายขาวตัวนี้ปลายนี่ก็สิหาดอกอีกตัวนี้กำลังแห้งเนาะดอกแห้งดอกบอนนะคืองามพี่ดอกขาวงามแท้พี่2 ดอกพี่ก็งามเอ้ยแกงแสบอยู่ได้ซ้ำนี่เฮ็ดสุกก็มีเฮ็ดอ่อนก็มีนะจ้าเก็บไปเรื่อยๆที่น้ำปลายเมื่อไรก็หากินแต่น้ำปลายพี่ก็มีอีกเด้อปลายตัวนี้ก็มีอีกเด้อจ้านี่มันห่างเหมาะมีอันคนมาเก็บหลายเลยนะมันห่างก็ได้พอได้เลยจ้ะน้ำปลายก็ได้ดอกงามคือเก่าอยู่นี่ก็งามอยู่ได้มีแต่ดอกงามเฮ็ดแกงในตัวนี้ว่าเป็นเฮ็ดสุกเลยเฮ็ดแกงมีแต่ดอกสวยๆออกไม้ไปเรื่อยๆเนาะปลายนี่2 กำเลยมีแต่ดอกงามๆเลย2 กำเลยจ้าดึงหยาบนี่เป็นดอกเพื่อนขาวๆงามๆมีแต่2 ดอกตอนนี้ว่าบ่ได้เสี่ยงดอกปลายมันคักๆแล้วนี่โอ้ยเก็บไปเรื่อยๆได้อยู่เด้อนี่เด้อมีแต่ดอกงามๆเลยปลายละกำ 2 กำได้เองเด้อนี่มีแต่ดอกงามๆเล่นมันเนี่ยมันออกน้ำปลายมันเนาะนักอัน2-3 ดอกกับบริทายแล้วจ้าทายเป็นบางอันเนาะจ้ะเนาะแนวมันออกมาลายบ่อันนี้เนาะ
ตัวทายตัวบ่ทายน่ะเนาะจ้ะเนาะนี่ดอกนาดีค่ะดอกงามๆนั่นน่ะตัวนี้หลายเติบอยู่แต่ตัวนี้จะได้อีก2 กำอยู่จ้ะกำหนึ่งเอ้าเดินไปเรื่อยๆเนาะจ้าหาปลาเสาเพิ่นได้เองดอกเฮ็ดมีอยู่มันห่างกับว่ามีผู้อยากมาปานใดเนาะจ้ะมันก็พอได้เดินไปเรื่อยๆอุ้ยดอกหน่อยได้รุ้ยเลยบ่ดอกใหญ่จะมีเยอะสิต้องปุ่มกระดอกใหญ่อยู่เนาะต้องรุมเพิ่นเป็นคอนนี่งามครับตัวดอกงามคือแท้คือเด้อจ้าอือตัวนี้เป็นเฮ็ดอันรังเขียวได้นี่ออกชุดนี้เนาะรังเขียวตัวนี้มันก็จะออกเป็นรังเขียวดิอุ้ยปลายเนี่ยมีแน่อยู่เนาะนี่น้ำไม่ได้ดอกของตัวใดนี่ไงเฮ้ยเห็นจ้างามเลยดอกงามเนาะตัวนี้เนาะปลายเนาะปลายดีเนาะเดี๋ยวที่ผมมีจบเสียงามเลยกำลังสิบานพันแกงไหลเลยขาวๆเซ้ยอยู่หน่อยๆยังสิละจังว่าทายแน่บ่ทายแน่เนาะจ้ะมันเก็บไปเรื่อยอยู่เก็บไปจังสิละมองแล้วดอก2 ดอกจังสิละเก็บแล้วเหงาเหงาคนก็ทีเหงาคนนี้นี่ก็3 ดอกเป็นสาวมันก็ดอกแห้งเลยปลายขาวๆ3 ดอกอยู่นี่ธรรมศาสตร์สวยๆเนาะจ้ะกล้วยใหม่เฮาเนาะน้ำปลาน้ำยังมีเบิดคอนเช็ดหลอดคือดอกงามค่ะแต่มันงามเนาะจ้ะเฮ็ดแกงยางงามเลยคอนเช็ดหลอดคอนนี่กลับหมักใหญ่เลยเตรียมกลับเลยมีแต่ดอกงามตัวนี้จะได้ร้ายกรรมอยู่เด้อบ้านนับไปเก็บมาเนี่ยปลายขาวตัวนี้ร้ายกว่าหมูนี่เก็บไปคอนนี่ร้ายกว่าหมูเด้อพี่น้องคนอยู่คนก็มีคนแถวคนแม่นเลยคอนนี่ร้ายกว่าหมูเด้อจ้านับไปเก็บมาเนี่ยไปผลต่อดอกงามเนาะอ่อนๆงามเลยปลายตัวนี้อ่อนๆงามเลยใส่น้ำคอนนี่ละผลเกือบเต็มตาเลยเด้อน่าพี่จีบอ่ะโอ้ยยางเป็นมวยก็พี่น้องจะมาฟอกคอนนี่แดดส่องพอดีเนาะงามเลยสวยๆเลยโอ้ยคอนนี่เลยที่ได้4 กรัม5 กรัมเด้อคนก็ยังอีกอยู่เห็นบ่เนาะ
โอ้ย ของอื้องามคักคอนแดดแล้ว4 โมง5 โมงเลยบัดนี้โอ้นี่คือก็มีใช่ไหมเป็นออดงามเนาะพี่เอ้ยดอกสวยสวยอยู่จ้าดอกสวยๆงามๆเพิ่นหันบ่หลายหมองละกำ2 กำยม2 ยมเนาะอ่อนๆงามๆเลยนี่เออเก็บไปเรื่อยเนาะดอกงามอยู่หันคือสิเก็บหัวนี่คือสิเบิดเลยแล้วล่ะคือบ่เห็นกี่เพิ่นคือเก่าเนาะท่านไปเรียมมองที่เขาบ่เก็บกับสิมีอยู่แต่มื้ออื่นน่ะหมออะไรข้าเจ้าบ่เขาก็สิเหลืออยู่สวยๆเด้อแดดอ่อนๆมาแล้วนี่ดอกงามๆมืองามขนาดขาวจนพูนเลยแถวนี้เกาะคอนนี่ร้ายคักนี่สมความมุ่งมั่นปรารถนาเยอะตัวนี้เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้คนดูขี้ดินคนร้ายเติบด้วยตัวเดี๋ยวคุณร้ายเติบใบงาใหม่ใบใหม่แล้วปลูกที่หาดอกมะขามเลยโอ้ยไปไหนทุกคนจะมาเอาไหมจุกเอาเนี่ยใหม่ดอกมะขามเนาะหมุนเอาเนี่ยเสียนั่นเห็นบ่ดอกมะขามมันอ่อนเลยงามแห้งงามแห้งเห็ดแกงขาวเบิ่นบ่เจ้ามางามจ้านี่สิเป็นดีเลยบนเขาอยากร้ายเนาะงามแห้งดอกหน่อยอ่อนๆงามเลยหน่อยดอกก็ดีแกงเนี่ยกระบอกถึงกับหนักเนาะแต่คนนี้งามแห้งเอาละเนาะได้เวลาล่าพี่ล่าน้องแล้วเนาะจ้ะกลับบ้านเฮาแล้วบ้านหอทางเมื่อแล้วเนาะมาสรุปเพชรกับแม่นาเลยว่าเสียร่างการซ้ำใดมานี่เฮ็ดเป็นน่ะกับมานอยู่เลยจ้ะมีแต่เฮ็ดอ่อนเฮ็ดแกงเฮ็ดสุกกับบ่หลายเนาะสมกันอยู่นี่ล่ะผมว่ามานอยู่จ้ะมื้อนี้มาผู้เดียวก็ได้เนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามแม่นาได้เลยจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้าเด้อสุดท้ายนี่ว่ามีหยังหลายให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาได้จ้าอยู่ดีมีแห้ง
คลิปนี้ลาพี่ลาน้องซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าพอกับแม่นาไหมคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า